สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เพลชิวจะพาไปคาเฟ่อาร์ตทอยค่ะร้านนี้ชื่อว่า Hermes Coffee Art Toy ร้านบรรยากาศน่ารักมีมุมถ่ายรูปสวยและตกแต่งด้วยของสะสมอาร์ตทอยเพียบเลยและที่นี่ยังมีอาร์ตทอยขายด้วยนะคะมีกิจกรรม DIY อาร์ตทอยด้วยค่ะการเดินทางก็สะดวกจาก MRT หัวลำโพงออกทางประตู 1เดินต่อมาอีกประมาณ400 เมตรก็ถึงแล้วค่ะก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่หน้าร้าน Hermes Coffee Art Toy กันแล้วนะคะ ซึ่งที่ร้านนี้นะคะนอกจากขนมอร่อยกาแฟอร่อยยังมีกิจกรรม DIY ค่ะให้เราได้ร่วมทำกิจกรรมกันด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเมื่อเราเข้ามาแล้วค่ะให้เราสั่งเครื่องดื่มค่ะแล้วก็ขนมก่อนเลยค่ะวันนี้ตาลสั่งเป็นกาแฟส้มแล้วก็เค้กหน้าไหม้มัทฉะค่ะหลังจากที่เราได้รับขนมแล้วก็น้ำแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันค่ะเมนูขนมและเครื่องดื่มของเรามาแล้วค่ะเป็นกาแฟส้มแล้วก็เป็นขนมเค้กมัทฉะนะคะน้ำส้มแล้วก็ใส่กาแฟช็อตเอสเปรสโซ่เข้ามา1ช็อตนะคะเพิ่มความสดชื่นค่ะในช่วงบ่ายๆแบบนี้กินเข้าไปแล้วรับรองตื่นแน่นอนสัมผัสแรกที่ดูดเข้าไปนะคะสดชื่นแล้วก็ตื่นเต็มตามากค่ะทุกคนรสชาติของส้มนะคะออกเปรี้ยวนำนะคะกินกับกาแฟทำให้เราตื่นสดชื่นจริงๆเลยขนมเค้กมัทฉะค่ะเป็นขนมเค้กหน้าไหม้ที่กำลังนิยมในตอนนี้เลยเนื้อเค้กเนียนละเอียดดีมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะจากที่เราตักขึ้นมาแล้วนะคะกลิ่นหอมของชาเขียวก็ลอยขึ้นมาเลยค่ะไม่ได้หอมแรงจนเกินไปนะคะเวลากัดเข้าไปแล้วนุ่มมากเลยค่ะทุกคนเข้มข้นค่ะหอมชาเขียวตีขึ้นมาเลยนะคะละมุนมากเลยค่ะเรียกว่ารสชาติกลมกล่อมแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเมื่อเรากินอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราก็จะมาเลือกสุ่มอาร์ตทอยกันค่ะซึ่งที่ร้านนี้มีอาร์ตทอยหลายรูปแบบหลายคอลเลกชันให้เราได้เลือกซื้อเลือกสุ่มเลือกจุ่มกันได้เต็มเลยนะคะซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะตามความนิยมตามความหายากของแต่ละตัวนะคะที่นี่มีทั้งให้เราได้เลือกสุ่มหรือว่าเราจะซื้อตัวที่เขาเปิดแล้วก็ได้นะคะซึ่งสามารถเลือกตัวได้ก็เดินไปที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าอยากได้ตัวนี้พอจะมีไหมนะคะเราก็สามารถสอบถามได้เลยเมื่อเราซื้ออาร์ตทอยจากที่ร้านนี้นะคะเราสามารถนำอาร์ตทอยของเราค่ะมาทำเป็นพวงกุญแจ DIY ได้เลยนะคะมีมากมายให้เราได้เลือกด้วยล่ะค่ะซึ่งตาลนะคะก็เป็นครั้งแรกเลยวันนี้ที่จะเข้าวงการอาร์ตทอยนะคะและอาร์ตทอยที่ตาลชอบนะคะตาลชอบตัวนี้ค่ะสเกลแพนด้านะคะเขาน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็การทำนะคะละเอียดมากเลยดีเทลดีมากซึ่งตาลก็ชอบน้องสเกลแพนด้านี้แหละค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตาลนะคะจะจุ่มน้องแพนด้าไป1ตัวนะคะแล้วตาลก็จะไปทำพวงกุญแจนะคะเอาพวงกุญแจกลับบ้านค่ะวันนี้ทุกคนคะหลังจากที่เราเลือกแล้วเราก็มาจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปแกะเลยนะตาลได้มาแล้วค่ะน้องสเกลแพนด้าหลังจากที่เราไปจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเขาก็จะติดสติกเกอร์สีเขียวเอาไว้ที่ฝากล่องเป็นสัญลักษณ์ว่ากล่องนี้ฉันซื้อแล้วนะและตัวที่ตาลอยากได้นะคะก็จะเป็นราชินีนะคะที่อยู่ในกล่องนี้เราต้องมาสุ่มกันอีกทีนึงค่ะว่าเราจะได้ตัวไหนซึ่งในเนี้ยค่ะทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด12ตัวนะคะแล้วก็จะมีตัว Secret 1ตัวเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะไม่ว่าจะได้ตัวไหนวันนี้นะคะตาลก็จะทำเป็นพวงกุญแจนะคะ DIY กลับบ้านไปใช้ค่ะเริ่มแกะแล้วนะคะราคาของกล่องนี้ค่ะจะอยู่ที่450 บาทพอเราแกะออกมาแล้วนะคะในเนี้ยก็จะมีถุงเนาะที่ใส่น้องแล้วก็จะมีการ์ดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ดูการ์ดนะคะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปด้วยกันโอ้โหได้น้องกระต่ายค่ะน้องน่ารักนะคะคาแรคเตอร์ของสเกลแพนด้าตาลชอบมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนค่ะเขาก็น่ารักแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันไป
อย่างน้องคนนี้นะคะเป็นน้องกระต่ายนะคะน่ารักมากเลยรายละเอียดเขานะคะเก็บได้ดีมากนะคะเหมาะสมแล้วค่ะที่ชื่อว่าเป็นอาร์ตทอยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวต่างหูนะคะเป็นขาด้านหลังก็ยังมีโบมีหางที่รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะคะเขาเก็บได้ชัดเจนแล้วก็เก็บรายละเอียดได้น่ารักมากเลยและเขาก็มีอ c เซสซอรี่มาให้น้องด้วยนะคะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเท้าน้องหนึ่งข้างกับกาน้ำนะคะสงสัยกลัวว่าน้องจะหิวน้ำก็เลยมีกาน้ำมาให้น้องด้วยค่ะและรองเท้าของน้องนะคะเดี๋ยวเรามาใส่ให้น้องเลยดีกว่านี่ใส่ใจรายละเอียดมากเท้าข้างในของน้องก็มีขนด้วยค่ะน่ารักเชียวพอเราสุ่มได้น้องเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเลือกอุปกรณ์นะคะที่เป็นอ c เซสซอรี่ค่ะเพื่อที่จะไปทำพวงกุญแจอย่างของตาลนะคะตาลก็จะเลือกสีของอ c เซสซอรี่ค่ะให้เข้ากับสีของตัวน้องเลยนะคะก็จะออกเป็นสีม่วงๆชมพูอ่อนๆหรือว่าเป็นสีเทาๆนะคะนี่นะสิ่งที่ตาลเลือกมาตรงนี้ค่ะเขาก็จะให้จ่ายเฉพาะเงินสดเท่านั้นเลยนะคะและแต่ละกล่องอะค่ะก็จะมีราคาติดไว้มีตั้งแต่10 บาทนะคะขึ้นไปเลยไปจนถึง60 บาทหรือว่าราคาก็จะมีหลากหลายราคาค่ะพอเราเลือกได้แล้วนะคะเราก็ยกทั้งถาดนี้เลยค่ะไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วเราก็จะได้บัตรคิวมาค่ะพอหลังจากนั้นแล้วนะคะก็จะมีทีมนะคะทีมงานของที่ร้านเขาก็จะเจาะนะคะหัวของน้องนะคะเพื่อที่จะทำเป็นพวงกุญแจให้เราเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ถุงเอาไว้แบบนี้ค่ะแล้วเขาก็จะเรียกคิวค่ะให้เรามารับนะพอถึงคิวใครก็มารับได้เลยของตานะคะเสร็จแล้วนะคะนี่นะของตานะคะก็เจาะตรงหัวน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รองเท้าค่ะตังก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เขาช่วยติดกาวที่รองเท้าน้องไปเลยนะคะตันจะไม่แกะออกแล้วเพราะตันจะให้น้องเป็นพวงกุญแจค่ะเส้นนี้นะคะราคา60 บาทนะคะซื้อเอามาเพื่อที่จะร้อยเป็นพวงกุญแจค่ะเอาไว้ร้อยกับกระเป๋าอีกทีนึงนะแล้วก็เกี่ยวไปกับตัวน้องเลยและที่นี่นะคะวันอังคารถึงวันศุกร์เขาเปิด10 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์เปิด10 โมงครึ่งนะคะถึง1 ทุ่มครึ่งค่ะร้านจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะและที่ตรงนี้ค่ะหน้าร้านจะจอดรถได้1 คันเท่านั้นค่ะถ้าเพื่อนๆจะมาแนะนำให้เดินทางมาโดย MRT ค่ะออกที่สถานีหัวลำโพงเดินออกมาทางประตู1แล้วเดินมาประมาณ400 เมตรก็จะถึงแล้วค่ะและนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตาลก็ห้อยกระเป๋าแบบน่ารักมากเลยและบรรยากาศภายในร้านนะคะก็เต็มไปด้วยของสะสมค่ะที่เป็นอาร์ตทอยเยอะแยะมากเลยนะคะมีทั้งส่วนที่ทางเจ้าของร้านเขาสะสมเอาไว้แล้วก็มีทั้งส่วนที่ทางร้านเขาขายนะคะให้พวกเราได้ซื้อได้ด้วยค่ะเพื่อนๆสามารถแท็กชื่อเพื่อนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะจะได้ชวนเพื่อนไปจุ่มอาร์ตทอยแล้วก็ไปทำ DIY กันค่ะถ้าหากเพื่อนๆมีร้านคาเฟ่น่ารักแนะนำอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะตาลจะได้ตามไปด้วยค่ะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวความอร่อยนะคะ